สียงหัวใจบนเส้นทางรถไฟฟ้าหมัดหนุ่มวัย 26 ปี สูง 175 พนักงานตรวจสัมภาระ MRT นิสัยทะเลนอารมณ์ดี คุยเก่ง มีเสน่ห์ตรงความขี้เล่นและจริงใจน้าชัยชายตาบอดวัย 32 ปี สูง 180 นิสัยซื่อๆ อ่อนโยน ไม่ทันคน แต่เต็มไปด้วยน้ำใจ ทำมาหากินสุจริตโดยการขายลอตเตอรี่ข้างตลาดนัด เสียงรถไฟฟ้าที่แล่นผ่านรามคำแหงในยามเย็น คลอไปกับเสียงผู้คนเดินพลุกพล่านที่ตลาดนัดข้างถนน หมัดที่เพิ่งเลิกงานจาก MRT เดินเล่นตลาดเพื่อหาของกินตามสไตล์คนอารมณ์ดี เขาบังเอิญเห็นชายตาบอดที่นั่งขายลอตเตอรี่ แสงไฟสะท้อนบนรอยยิ้มซื่อๆของอีกฝ่าย แม้จะดูเงียบๆไม่ทันคน แต่กลับมีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาของหมัดลอตเตอรี่ไหมครับ ช่วยอุดหนุนหน่อย เสียงทุ้มอ่อนโยนของน้าชัยเอื้อนเอ่ยหมัดแกล้งพูดทีเล่นทีจริง งั้นขอเลือกใบที่ถูกแน่นอนเลยนะครับพี่ชาย ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ นั่นเป็นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวจากเสียงหัวเราะในตลาดนัดจนถึงเสียงรถไฟฟ้าที่หมัดทำงานความรักของเขาทั้งคู่ก็เหมือนเส้นทางรถไฟที่วิ่งคู่กันแม้จะมีอุปสรรคแต่ไม่อาจหยุดหัวใจที่เดินทางไปพร้อมกันได้เสียงรถไฟฟ้า MRT ที่เพิ่งปิดการบริการในรอบดึกยังคงก้องอยู่ในหูของหมัดชายหนุ่มวัย 26 ปีพนักงานตรวจสัมภาระประจำสถานีเขาเดินออกจากที่ทำงานพร้อมเสียงฮัมเพลงในลำคอท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของกรุงเทพโอ้ยหิวว่ะของทอดสักไม้สองไม้คงดีหมัดบ่นกับตัวเองก่อนจะเลี้ยวเข้าตลาดนัดเล็กๆข้างถนนรามคำแหงตลาดยามค่ำยังคงคึกคักเต็มไปด้วยแสงไฟจากหลอดนีออนเสียงพ่อค้าแม่ค้าเชิญชวนและผู้คนที่เดินเบียดเสียดกันไปมาสายตาของหมัดหยุดอยู่ที่แผงเล็กๆแผงหนึ่งโต๊ะไม้เก่าๆมีป้ายเขียนด้วยลายมือว่าลอตเตอรี่รัฐบาลด้านหลังโต๊ะมีชายวัย30ต้นๆนั่งอยู่ใบหน้าคมแบบคนบ้านๆผิวคล้ำแดดแต่แววตาทั้งสองข้างปิดสนิทด้วยแว่นดำขนาดเล็กเขากำลังยิ้มรอยยิ้มที่ดูซื่อและอ่อนโยนเกินกว่าจะปล่อยผ่านไปได้หมัดยกคิ้วขึ้นแล้วเดินเข้าไปเฮ้ยพี่ชายขายลอตเตอรี่เหรอครับชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อยถ้ามีเลขที่ถูกรางวัลชัวร์ๆผมก็คงรวยบานานแล้วล่ะครับคำตอบซื่อๆทำเอาหมัดอดหัวเราะเสียงดังไม่ได้ โดนเลยพี่ผมชื่อหมัดทำงาน MRT แถวนี้เองแล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อชัยครับคนแถวนี้เขาเรียกกันว่าณชัยโอเคงั้นผมเรียกณชัยแล้วกันหมัดยิ้มกว้างฝากตัวด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมแวะมาอุดหนุนเรื่อยๆณชัยหัวเราะเบาๆพลางยิ้มลอตเตอรี่ให้หมัดยื่นเงินจ่ายแต่กลับแกล้งเอ่ยเสียงขี้เล่นถ้าใบนี้ถูกรางวัลที่1ผมจะมารับณชัยไปเลี้ยงบุฟเฟ่เลยดีไหมจริงอะครับน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเชื่อครึ่งหนึ่งไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมอีกครึ่งหนึ่งจริงสิครับหมัดยักคิ้วแต่ถึงไม่ถูกผมก็จะมาหาน้าอยู่ดีแหละเสียงรถไฟฟ้าที่แล่นผ่านบนรางไกลๆดังขึ้นอีกครั้งทว่าหัวใจของหมัดกลับจดจำได้เพียงรอยยิ้มซื่อของคนขายลอตเตอรี่ตรงหน้าการพบเจอเล็กน้อยในค่ำคืนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่ไม่มีใครคาดคิดฉันไม่เห็นท้องฟ้าแต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมาทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริงไม่ต้องใช้ตลาดนัดรามคำแหงยามเย็นยังคงเต็มไปด้วยเสียงผู้คนหมัดในชุดพนักงาน MRT หลังเลิกงานเดินยิ้มเข้ามาเหมือนเคยเขายกไม้ยกมือทักทายพ่อค้าแม่ค้ารอบๆจนมาหยุดที่แผงลอตเตอรี่ของน้าชัยโอ้โหวันนี้น้าแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยนะครับเสื้อเชิ้ตแขนยาวนี่ทำให้ดูเหมือนนักธุรกิจเลยหมัดแซวเสียงดังพลางนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกข้างโต๊ะน้าชัยหัวเราะเบาๆอย่ามาล้อเลยครับเสื้อเก่าของน้าทั้งนั้นแหละหมัดหัวเราะตามแต่แอบมองด้วยสายตาที่อบอุ่นเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นนะ
ผมถามอะไรส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับณชัยพยักหน้าช้าๆได้สิครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องแปลกๆเกินไปน้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ มัดเอียงคอถาม32ครับโหเด็กกว่าที่ผมคิดอีก ผมนึกว่า30ปลายๆมัดทำเสียงตกใจ แต่แอบแซวเพิ่มงี้ผมเรียกพี่ชัยดีกว่าไหมครับ จะได้ดูไม่แก่ณชัยย้ำใส่หัว ไม่ต้องหรอกครับ เรียกณชัยเหมือนเดิมก็ดีแล้ว ฟังดูอบอุ่นกว่าหมัดเงียบไปชั่วครู่ สายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้ แล้วน้ำมาอยู่แถวนี้นานหรือยังครับ ขายหวยตรงนี้ทุกวันเลยเหรอ ก็เกือบ3 ปีแล้วครับ มันเป็นงานที่น้าทำได้ถึงมองไม่เห็น แต่ก็ยังพอเลี้ยงตัวเองได้หมัดพยักหน้าเบาๆ รู้สึกจุกในอก เขาพยายามทำเสียงสดใสขึ้น แล้วที่บ้านน้ามีใครอยู่ไหมครับ ไม่เห็นน้าเคยเล่าให้ผมฟังเลยณชัยเงียบไปเล็กน้อยก่อนตอบเสียงเบา อยู่กับพี่สาวครับ เธอดูแลน้าคอยพามาส่งตอนเช้า ตอนเย็นน้าก็หาทางกลับเองหมัดขมวดคิ้วอ้าวอย่างนี้ก็อันตรายนะสิ เดี๋ยววันหลังผมเลิกงานแล้ว แวะมาส่งน้ากลับบ้านดีไหมครับณชัยหัวเราะไม่เป็นไรหรอกครับน้าเดินทางแบบนี้จนชินแล้วแต่หมัดใส่หน้าอย่างดื้อๆชินก็ชินเถอะครับ แต่ผมไม่ชิน ถ้าผมรู้ว่าน้ากลับเองทุกคืน ผมคงนอนไม่หลับแน่ๆณชัยนิ่งไปกับคำพูดนั้น รอยยิ้มเล็กๆ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า นานแล้วที่เขาไม่เคยมีใครพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงจริงใจขนาดนี้ ในค่ำคืนนั้นคำถามเล็กๆ ของหมัดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ณชัยเผลอเปิดประตูหัวใจออกเล็กน้อย ฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ค่ำคืนนี้ตลาดยังคึกคักเหมือนเดิม หมัดเดินยิ้มกว้างตรงไปที่โต๊ะลอตเตอรี่ของน้าชัย ทันทีที่เลิกงาน เขาหิ้วถุงข้าวกล่อง2 กล่องมาแกว่งๆอยู่ในมือนะวันนี้ผมเอาข้าวมาฝากด้วยนะ กินด้วยกันเลย หมัดพูดพลางวางถุงลงบนโต๊ะน้าชัยหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องลำบากหรอกครับหมัดน้ากินอะไรง่ายๆก็ได้ ไม่ได้ครับ จะให้ผมกินคนเดียวได้ไง เราต้องกินด้วยกันสิหมัดจัดแจงแกะกล่องข้าว แล้วตักข้าวต้มใส่ช้อนเป่าเบาๆ ก่อนยื่นไปจ่อปากน้าชัยอาปากนะครับน้าชัยหน้าแดงนิดๆ พูดเสียงเบาหมัดน้าโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆหมัดพูด แต่ถ้าน้าเป็นแฟนผมก็อยากป้อนอยู่ดีหมัดพูดตรงๆ น้ำเสียงเล่นๆ แต่ดวงตาจริงจังน้าชัยสะดุ้งเล็ดม้อย มือที่ถือแก้วน้ำสั่นจนได้ยินเสียงแก้วกระทบโต๊ะ พูดอะไรของหมัดนะ เราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเองหมัดยิ้มกว้างเอียงตัวเข้ามาใกล้ แต่หัวใจผมมันรู้จักนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ผมก็รู้เลยว่าอยากเจอทุกวัน อยากคุย อยากอยู่ข้างๆบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยเสียงผู้คน แต่ในช่วงขณะนี้เหมือนเวลาหยุดเดินณชัยก้มหน้าลงพูดเบาๆน้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครมาพูดแบบนี้กับคนตาบอดอย่างน้าหมัดยกมือขึ้นแตะเบาๆที่หลังมือของน้าชัยแล้วผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะตกหลุมรักรอยยิ้มของน้าได้แรงขนาดนี้ความเงียบปกคลุมก่อนที่หมัดจะหัวเราะเบาๆเพื่อลดความเก้อเขิน โอเคงั้นถือว่าผมประกาศไว้แล้วนะครับว่าน้าชัยเป็นว่าที่แฟนผมน้าชัยยิ้มแก้มแดงแต่ไม่ได้ปฏิเสธหัวใจของเขาเต้นแรงเกินกว่าจะห้ามได้ในยามค่ำคืนที่ตลาดนัดเล็กๆแห่งนั้นเสียงหัวเราะของหมัดและรอยยิ้มซื่อๆของน้าชัยค่อยๆก่อร่างเป็นความรู้สึกที่เกินกว่าคำว่าคนรู้จักแม้ดวงตาฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ไม่ต้องใช้สายตาตลาดนัดคืนนี้เงียบกว่าทุกวันแผงขายของหลายร้านปิดเร็ว
เหลือเพียงไม่กี่แผงที่ยังคงมีไฟสว่างอยู่ หมัดเดินเข้ามาหาน้าชัยตามเคย เขาไม่ได้ซื้อของมากมายเหมือนทุกที แต่กลับยืนเงียบอยู่ข้างๆ เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง วันนี้หมัดเงียบผิดปกติเลยนะครับ น้าชัยเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ ก็ผมกำลังคิดว่าจะพูดยังไงดี น้าชัยเอียงหน้า ฟังอย่างตั้งใจ พูดอะไรเหรอครับ หมัดหยิบเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ จนไหล่แทบชนกัน ผมอยากบอกว่าน้าชัยไม่ใช่แค่คนที่ผมแวะมาเจอเฉยๆแล้วนะ แต่เป็นคนที่ผมคิดถึงตลอดเวลา หัวใจน้าชัยเต้นแรง เขาก้มหน้าลง มือที่วางบนตักกำแน่นเล็กน้อย หมัดน้าไม่รู้จะตอบยังไง น้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีใครรักได้จริงๆ หมัดจับมือน้าชัยไว้แน่น ไม่ต้องคิดเยอะหรอกครับ แค่รู้สึกตามหัวใจก็พอ แล้วหัวใจน้าว่ายังไง ความเงียบทอดยาวไปเพียงอึดใจเดียว ก่อนที่น้าชัยจะเงยหน้าขึ้น แม้มองไม่เห็น แต่รอยยิ้มอบอุ่นก็ชัดเจน หัวใจน้าบอกว่าน้าก็ตกหลุมรักหมัดเหมือนกัน หมัดตาโต ยิ้มกว้างจนแทบกลั้นไม่อยู่ จริงเหรอครับ งั้นน้าหาผมไม่พ้นแล้วนะ ผมจะไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาด เขาบีบมือแน่นขึ้น ทั้งคู่หัวเราะออกมาพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสุข ไฟนีออนเหนือแผงลอตเตอรี่ส่องแสงอุ่นๆลงมาบนรอยยิ้มของทั้งสอง เหมือนประกาศให้โลกรู้ว่าหัวใจที่เคยเดียวดายได้มาพบกันแล้ว ฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ไม่ต้องใช้สายตาลาดนัดกับลอตเตอรี่ใบเล็กกลายเป็นที่นัดของสองหัวใจ ค่ำคืนนั้นฝนตกหนักกว่าทุกวัน ตลาดนัดปิดเงียบเร็วกว่าปกติน้าชัยเก็บลอตเตอรี่ด้วยความลำบาก เสียงฟ้าร้องดังสลับกับฝนที่สาดซัดจนถนนท่วม หมัดนะฝนตกขณะนี้กลับบ้านไม่ได้หรอกครับ หมัดรีบกางร่มเข้ามาหาเดี๋ยวผมพาไปห้องผมก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าอากาศดีค่อยกลับน้าชัยลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมตามไป ห้องเช่าของหมัดเป็นห้องเล็กๆ ใกล้ MRT แม้ไม่หรูแต่สะอาด และเต็มไปด้วยความเป็นระเบียบแบบคนโสด หมัดจัดหมอนกับผ้าห่มให้บนเตียงอีกฝั่ง นอนตรงนี้แหละครับนะ อย่าห่วง ผมไม่ทำอะไรหรอกครับ เขาพูดพลางหัวเราะกลบเกลื่อนความเขินของตัวเองน้าชัยยิ้มบางๆ ขอบคุณนะหมัดน้าไม่เคยคิดเลยว่า จะมีใครพามานอนพักในห้องด้วยแบบนี้ หลังอาบน้ำกินข้าวเสร็จ ทั้งคู่เอนตัวลงนอนข้างกัน เสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคา หมัดหันมามองใบหน้าที่สงบนิ่งของน้าชัย ใจเต้นแรงจนทนไม่ไหว เขาเอ่ยเบาๆน้าผมมีความรู้สึกดีๆกับน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไร แต่ที่แน่ๆผมรู้สึกว่าผมรักน้าอยากดูแลอยากอยู่ใกล้นะครับน้าชัยสะดุ้งเล็กน้อยก่อนยื่นมือมาคลำหามือของหมัดแล้วจับไว้แน่นหมัดน้าก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอหลังๆไม่เห็นหมัดมาหาเหมือนชีวิตขาดอะไรไปสักอย่างสงสัยน้าคงรักหมัดเหมือนกันความเงียบปกคลุมห้องเล็กๆมีเพียงเสียงหัวใจ2 ดวงที่เต้นแรงก้องอยู่ภายในหมัดค่อยๆดึงน้าชัยเข้ามาใกล้อ้อมกอดนั้นอบอุ่นจนทั้งสองต่างสั่นไหวริมฝีปากสัมผัสกันครั้งแรกอย่างแผ่วเบาเป็นจูบที่ไม่รีบร้อนแต่เต็มไปด้วยความจริงใจและความโหยหาที่กักเก็บไว้ตั้งแต่น้าเกิดมาน้ายังไม่เคยมีอะไรกับใครโดยเฉพาะผู้ชายด้วยกันนี่คือครั้งแรกของน้าครั้งแรกของน้าผมจะทำให้น้ามีความสุขที่สุดจะทำให้ถาดสั่นเลยล่ะหมัดพูดออกทะเลนิดๆแล้วยิ้มบางๆก่อนจะจัดแจงเสื้อผ้าออกจนหมดในห้องมืดมิดมองไม่เห็นทุกสิ่งอย่างหมัดมีความหิวกระหายน้ำดื่มด้วยบรรยากาศร้อนรุ่มในอารมณ์มือไขว่คว้าเจอขวดน้ำหวานขนาดใหญ่พอมือใช้มือเปิดฝาจับหลอดมาดูดอย่างกระหายหิวน้ำในขวดช่างหวานอะไรเช่นนี้หมัดดูดกลืนน้ำหวานดูดแล้วดูดเล่าจนน้ำในขวดหมดสิ้น
ทุกอย่างเงียบสงบด้วยความเหนื่อยล้าในคืนนั้นทั้งคู่ได้เรียนรู้ภาษากายและหัวใจโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆจากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนรักที่ผูกพันกันลึกซึ้งก่อนจะหลับหมัดได้กระซิบข้างหูน้าชัยเบาๆหนานี่เสือซ่อนเล็บจริงๆใหญ่ยาวขนาดนี้เมียทิ้งได้ไงน้าชัยไม่พูดเพราะหมดแรงร่างกายเกร็งกระตุกหลายรอบจึงทำให้เพลียแต่ก็ยังยิ้มบางๆก่อนเอื้อมมือไปกอดหมัดและทั้งคู่ก็หลับไหลไปในยามราตรีการแห่งความสุข แม้ดวงตาฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ไม่ต้องใช้สายตาลาดนัดกับรอเตอร์ ตั้งแต่คืนนั้นที่ฝนตกหนักหมัดกับน้าชัยก็เหมือนมีบางสิ่งผูกพันกันมากกว่าเดิมน้าชัยเริ่มคุ้นเคยกับการเดินทางไปหาหมัดหลังตลาดปิดและบางคืนก็เลือกที่จะไม่กลับบ้านแต่ตรงไปที่ห้องเล็กๆใกล้ MRT ของหมัดแทนหมัดหัวเราะทุกครั้งที่เปิดประตูให้ นะระวังนะครับถ้าเพื่อนบ้านผมจับได้ว่ามีหนุ่มหล่อแอบมาหาทุกคืนเดี๋ยวเขาหาว่าผมโชคดีเกินไป น้าชัยยิ้มเขินๆไม่อยากเป็นภาระหมัดหรอกนะหมัดสายหน้าแล้วกุมมือเขาแน่นไม่ใช่ภาระครับแต่เป็นความสุขของผมตั้งหากใครจะกล้าปล่อยไปล่ะครับหลอดใหญ่ขนาดนี้หายากหมัดพูดพร้อมกับส่งสายตาแบบมีเล่ห์ในตามด้วยหัวเราะเบาๆแล้วชอบหรือเปล่าล่ะเห็นจับทั้งคืนน้าชัยพูดพร้อมกับยิ้มอายๆไม่ได้ชอบอย่างเดียวนะครับแต่รักแล้วรักเลยไม่ให้ใครแล้วไม่ให้ใครแล้วนะครับคืนแล้วคืนเล่าห้องเล็กๆของหมัดกลายเป็นที่ซ่อนตัวและสนามรบของอารมณ์ความรักทั้งคู่เอนกายลงบนเตียงเดียวกันเสียงหัวเราะเสียงพูดคุยและสัมผัสอุ่นๆกลายเป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองโหยหาบางคืนหมัดนอนฟังเสียงลมหายใจของน้าชัยพลางกระซิบเบาๆผมโชคดีนะที่ได้รักน้าถึงน้าจะบอกว่าซื่อไม่ทันคนแต่หัวใจน้านี่แหละที่ทำให้ผมอยากปกป้องไปตลอดน้าชัยกอดตอบแน่นขึ้นเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความมั่นคงแล้วน้าก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครจริงใจกับคนแบบน้าขอบคุณนะหมัดที่ทำให้น้าได้รู้จักคำว่ารักแท้ยิ่งเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งลึกซึ้งไม่ใช่แค่กายแต่คือหัวใจที่ผูกพันจนขาดกันไม่ได้อีกต่อไปพวกเขาอาจจะต้องปิดบังต่อคนอื่นแต่ในห้องเล็กๆแห่งนี้มันคือโลกที่มีเพียงหมัดและน้าชัยเท่านั้นความรักที่เริ่มต้นจากการพบกันในตลาดนัดกลายเป็นความรักที่แน่นแฟ้นเกินกว่าจะห่างกันได้อีกต่อไป ฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ไม่ต้องใช้สายตาลาดนัดกับลอตเตอรี่ใบเล็กกลายเป็นที่นัดของสองหัวใจเธอจับมือฉันพาเดินข้างๆทุกก้าวของเราเดินไปด้วยความหมาย เวลาผ่านไปเกือบ2 ปีหมัดยังคงทำงานเป็นพนักงานตรวจสัมภาระ MRT เหมือนเดิมส่วนน้าชัยก็ยังคงนั่งขายลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดรามคำแหงตามเคยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือบ้านหลังเล็กๆที่ชานเมืองที่หมัดตั้งใจเก็บเงินซื้อเพื่อสร้างเป็นที่พักหัวใจของพวกเขา2 คนบ้านหลังนั้นไม่ใหญ่มีเพียงห้องนอนเล็กๆห้องครัวและสวนเล็กๆข้างบ้านแต่เต็มไปด้วยร่องรอยความรักทุกครั้งที่หมัดพาน้าชัยกลับบ้านหลังเลิกงานเขาจะเล่าเรื่องตลกๆจาก MRT หรือข่าวสารที่น้าได้ไม่เห็นน้าชัยก็จะหัวเราะไปกับเขาอย่างมีความสุขในทุกค่ำคืนทั้งสองนั่งข้างกันตรงระเบียงบ้านฟังเสียงลมพัดและเสียงจักรจั่นร้องหมัดมักจะเอื้อมมือไปกุมมือน้าชัยไว้แน่นหมัด
น้าชัยไม่ต้องห่วงนะครับ หมัดพูดเสียงนุ่ม ตั้งแต่วันที่เราเจอกัน ผมก็สัญญากับตัวเองแล้วว่า จะเป็นดวงกาให้กับน้าตลอดไปน้าชัยยิ้ม รอยยิ้มที่ซื่อและอบอุ่นเหมือนวันแรกที่หมัดได้พบ แล้วน้าก็จะเป็นหัวใจให้หมัดตลอดไปเหมือนกัน หมัดเก็บหลอดไว้ให้ผมดูดกินน้ำหวานดีๆด้วยนะ อย่าให้ใครใช้หลอดนี้เด็ดขาด หลอดใหญ่แบบนี้มีหลอดเดียวในโลก หมัดหัวเราะเบาๆพร้อมกับเอามือไปจับหลอดนั้นที่อยู่ในกางเกงยีนน้าชัยเก็บไว้เป็นอย่างดีน้าชัยหลอดนี้จะมีแค่หมัดคนเดียวที่ได้ใช้ และจะมีน้ำให้กินทุกวันทุกคืนตามที่หมัดต้องการเลย ทั้งสองหัวเราะเบาๆก่อนจะกอดกันแน่นท่ามกลางความเงียบสงบของค่ำคืนหมัดชีวิตของหมัดกับน้าชัยไม่หวือหวาเช้าไปทำงานเย็นกลับมาบ้านเล็กๆที่ชานเมืองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกวันมีค่าคือ การที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตไปด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน คุยกันก่อนนอน และตื่นขึ้นมาเจอรอยยิ้มของอีกฝ่าย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามา ทั้งสองก็มั่นใจว่า ความรักที่พวกเขาสร้างขึ้นนี้จะอยู่ไปตราบนานเท่านาน บ้านเล็กๆหลังนี้ไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือที่พักหัวใจของความรักที่มั่นคง และหมัดก็จะเป็นตาให้กับน้าชัย ส่วนน้าชัยก็จะเป็นหัวใจให้กับหมัดตลอดไป ฉันไม่เห็นท้องฟ้า แต่หัวใจมองเห็นเธอเสมอมา ทุกความผูกพันที่เธอหยิบยื่นคือรักที่แท้จริง ไม่ต้องใช้สายตาลากนัดกับลอตเตอรี่ใบเล็กกลายเป็นที่นัดของสองหัวใจเธอจับมือฉันพาเดินข้างๆทุกก้าวของเราเดินไปด้วย